พบผู้เสียชีวิตเพิ่มล่าสุดพบร่าง2 รายยังไม่สามารถนำออกได้เพราะติดโครงสร้างที่พังทับอยู่ทีมผู้เชี่ยวชาญจากในและต่างประเทศทำงานหนักบางคนไม่ได้นอนถึง48 ชั่วโมงแต่ได้มีการจัดสรรการทำงานอย่างชัดเจนหน่วยงานต่างๆเร่งช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทีมกู้ภัยยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วเราจะมาอัปเดตให้ทราบต่อไป